ห้วยแน่แล้วพี่น้องห้วยแน่แล้วมาเบิ่งน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยหน้าบ้านถนนหนทางน้ำไหลลุดน้ำท่วมทางเลยนี่เลยกว่าคนแห้งเนอะพี่น้องเออสำหรับที่นี่ก็ขอบใจพี่น้องเพื่อนไก่เพื่อนไก่เพื่อนลาวเพื่อนไทยพี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ที่อาจขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อขอบใจบ๊ายบาย